สวัสดีจากวอชิงตันค่ะครึ่งปีผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะรวดเร็วมากๆเลยวันนี้นุ้ยก็จะมาแกะกล่องลองเลยกับเพื่อนๆนะคะเป็นน้ำหอมหนึ่งในน้ำหอมที่นุ้ยอยากลองเพราะว่ามีเพื่อนๆบอกว่าหอมมากๆแล้วบังเอิญช่วงนั้นโจมาโลนก็มีโปรโมชั่นที่นุ้ยว่าดีที่สุดเท่าที่นุ้ยเคยเจอมาแล้วค่ะนั่นก็คือซื้อน้ำหอมราคา100เหรียญเขาก็จะแถมน้ำหอมหรือว่า hair mist หรือว่า candle แล้วแต่ว่าตอนนี้เขามีอะไรบ้างเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะฟรีที่นุ้ยสอยมาได้นั่นก็คือได้Bronzewood and Leather เป็น Intense Cologne นะคะขนาด50 ml ได้มาฟรีจากการซื้ออันนี้ก็แบบโหสุดยอดก็โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องแล้วลองกันว่าเป็นยังไงกลิ่นนี้ที่นุ้ยสนใจเพราะว่าเป็นอยู่ใน Archive Collection นะคะแล้วเพื่อนๆบอกว่าหอมไปอ่านโน้ตมาก็น่าสนใจด้วยค่ะเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นไงกล่องเขานี่คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยนะอันนี้ไม่ได้มากับกล่องค่ะแต่อันนี้เขาใส่กล่องสวยหรูเขามาเปิดมาก็เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็มีนี่นั่นก็คือกลิ่น Blue Agave and Cacao ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงลองกินโกโก้ช็อกโกแลตนะคะเดี๋ยวนุ้ยจะให้ดูขวดเต็มว่าหน้าตาเป็นยังไงนะโอเคนุ้ยให้ดูกล่องก่อนนะคะเผื่อเพื่อนๆอยากจะใช้เป็น referenceเพราะว่ามีเพื่อนบางคนบอกว่าที่เมืองมีปลอมเหมือนกันนะคะโบเขาก็จะเป็นโบหนาๆหน่อยนึงนะโอเคกล่องเปิดขึ้นมาข้างในสีดำธรรมดาค่ะแล้วก็นี่ให้ดูโอเคก็นึกไม่รู้ว่าของปลอมเป็นยังไงนะให้เพื่อนๆดูแล้วเทียบเอาเองนะคะว่าของปลอมกับของจริงมันจะเป็นยังไงแต่รุ่นนี้นุ้ยคิดว่ามันก็ไม่น่ามีของปลอมนะเพราะว่ามันเป็นอยู่ใน Archive Collection แล้วอะค่ะฝาเขาจะประมาณนี้แล้วก็ก้นเขาอันนี้ไม่มีอะไรเลยนะไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีบาร์โค้ดทุกอย่างมันจะอยู่ข้างขวดหมดเลยอะค่ะตรงนี้ไม่มีอะไรฝาข้างในก็เป็นสีดำธรรมดาฝาหนักนิดหน่อยแต่ไม่ได้หนักมากค่ะข้างในเป็นพลาสติกสีดำธรรมดานะนี่หัวธรรมดาก็ไม่มีอะไรเรียบง่ายค่ะตามสไตล์โจมาโลกระดาษตรงนี้มันก็จะเป็นสีทองหน่อยนึงอะค่ะโอเคไหนๆก็ไหนละนุ้ยให้ดูขวดอีกอันนึงไปเลยละกันเนาะก็คือขวดของ Bronzewood and Leather ในรุ่น Intense Cologne ลายของเขานะคะฉลากอันนี้จะเป็นสีเงินเงาแล้วก็ขอบนี้จะเป็นสีดำอันนี้จะเป็นแบบฉลากสีออกครีมแต่ว่าขอบจะเป็นสีทองอะค่ะฝาใหญ่เท่ากันเลยนะอันนี้ขนาด100 ml อันนี้ขนาด50 ml แต่ฝาตรงนี้ขนาดใหญ่เท่ากันอันนี้เขามีแปะตรงนี้มาด้วยค่ะความแตกต่างอันนี้จะมีสติกเกอร์อยู่ตรงก้นนะคะอันนี้จะไม่มีนะอันนี้พวกรายละเอียดจะอยู่ตรงข้างขวดนะคะโอเคขวดนี้ก็จะเป็นสีแบบออกดำแต่ว่ามันก็ใสๆนะคือยังเห็นน้ำข้างในนี่ใสๆไม่มีอะไรขวดแก้วเรียบธรรมดาค่ะเปิดมาก็เหมือนกันเลยฝากับตัวขวดเงินนะคะจะว่าไปนี่ไม่เคยดึงพวกนี้ออกเลยดึงไม่เห็นออกเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาลองกลิ่นนี้กันส่วนเพื่อนๆที่สนใจกลิ่น Bronzewood and Leather นะคะไปดูได้ค่ะนุ้ยมีทำคลิปเอาไว้แล้ว Bronzewood เนี่ยคล้ายกับ Gucci Absolute ของผู้ชายนะคะลองไปดูกันว่าคล้ายจริงไหมนะโอเคส่วนอันนี้เดี๋ยวเรามาลองเทสแล้วก็ดูว่า first impression เป็นยังไงนะมาลองกันเลยนะว่ากลิ่นเป็นยังไงเขาบอกว่าจะเป็นกลิ่นคือตามชื่อเลยบอกว่าคือเป็นกลิ่นดอกของอากาวากับโกโก้นะคะเพราะว่าเท่าที่นี้ลองกลิ่นโกโก้มานี่นุ้ยยังไม่เจอถูกใจมากเท่าไหร่เปิดมาคือซิตรัสมากๆเลยคือซิตรัสสบายๆตามสไตล์ของโจมาโลนะเป็นซิตรัสดอกไม้แป๊บหนึ่งมีกลิ่นโกโก้ขึ้นมาแล้วค่ะผสมกับอะไรบางอย่างที่มันแบบ
เข้มขึ้นมาแต่ว่าได้กลิ่นโกโก้เลยค่ะค่อนข้างน่าสนใจถ้าเพื่อนๆสนใจอยากให้นุ้ยรีวิวแบบเต็มนะคะก็คอมเมนต์กันมาข้างล่างเลยค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย